สวัสดีค่ะวันนี้พี่นุ้ยก็จะมาแกะกล่องของเล่นค่ะเป็นของเล่นจากหนังการ์ตูนเรื่อง Pan Fire and Rescue นะคะหรือชื่อภาษาไทยก็คือประจนเพลิงเหินเวหาภาค 2 นั่นเองเป็นของ Walt Disney นะคะก็หนังเรื่องนี้นะคะมันจะเป็นเครื่องบินนะตามชื่อเรื่องเลยนะคะถ้าใครเคยดูนะสนุกมากๆเลยนะเรื่องนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไปแกะกล่องดูกันนะคะว่ามันมีตัวไหนบ้างค่ะเราก็มาแกะกล่องนี้กันก่อนเลยนะกล่องแรกนะคะคันใหญ่เหมือนกันนะคะโอ้โหหนักเหมือนกันค่ะตัวนี้เป็นเหล็กเลยนะตัวรถนะคะเป็นเหล็กนะคะเนื้อพลาสติกดีมากเลยอันนี้ก็เป็นตัวละครหนึ่งในหนังการ์ตูนนะคะคันสีเขียวแล้วก็มาแกะกล่องนี้กันกล่องนี้สวยนะมองเห็นตัวของเล่นข้างในเลยตั้งโชว์อย่างนี้ได้เลยอ่ะไม่ต้องแกะก็สวยอ่ะ โอเคเรามาแกะดูกันอันนี้ต้องแกะออกให้ดีๆนิดนึงนอกจากจะเอามาเล่นแล้วนะคะเอาไปตั้งโชว์ได้ด้วยนะเพราะว่ามันก็เป็นของไว้ดูเล่นได้เพราะว่ารายละเอียดมันสวยมากเลยดูสิสีสันสดใสโอเคเราก็มาดูตัวแรกกันเลยตัวนี้เบอร์7ตัวนี้นะก็คือดัสตี้นะคะเป็นพระเอกของเรานะพระเอกในเรื่องนะคะลำสีส้มน่ารักพลาสติกหมดทั้งคันนะเนื้อพลาสติกโอเคเลยค่ะนี่ล้อตรงนี้ก็วิ่งได้ด้วยนะลำที่2นะคะลำนี้ลำใหญ่เลยนะลำนี้ชื่อว่า Best Ranger นะคะลำสีแดงอันนี้มันแยกกันได้นะเนี่ยมันหมุนได้ด้วยสลับกันก็ได้นี่ลำนี้สวยอะเปิดได้ด้วยนี่อ๋อมีสายชูชีพสายที่คอยปล่อยออกมาช่วยเหลือผู้คนตอนที่ไฟไหม้นะคะมันดึงได้แค่นี้อ่ะวิแล้วมันดึงกลับได้ไหมเนี่ย เอาเก็บไว้ที่เดิมแล้วก็ปิดประตูทำไมปิดได้วะ Oh no ค่ะชึบปิดประตูไว้เหมือนเดิมเปิดได้ด้านเดียวนะด้านนี้ดูสายตาดิมุ่งมั่นมากอ่ะคันนี้น่าจะเป็นสมาชิกของทีมเป็นรถของทีมรถโฟล์คลิฟต์นะคะดูดิมีไอ้นี่ด้วยที่เลื่อยไม้อ่ะติดไว้กับตัวรถเลยน่ารักอ่ะรายละเอียดเล็กๆก็ทำออกมาได้ดีนะคะเนี่ยตัวหนังสือน้อยๆอย่างเงี้ยก็ยังทำได้ละเอียดล้อแบบขรุขระแบบนี้เอาไว้วิ่งบนทางแบบว่าขรุขระนะโอเคเราก็มาดูกล่องต่อไปกันนะคะกล่องนี้ นี่ข้างใน
มันก็จะมีเป็นของเล่น3อันนะก็จะมีตัวดัสตี้ตัวพระเอกนะคะอันนี้เป็นรถดับเพลิงหรือเปล่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะคะเป็นแบบรถดับเพลิงนะตัวนี้ก็น่ารักดีอะแล้วก็คันนี้ค่ะคันนี้ก็จะเป็นสมาชิกหนึ่งในเป็นรถโฟล์คดริฟต์นะคะสมาชิกในกลุ่มของรถโฟล์คดริฟต์นะที่เอาไว้เหินฟ้าลงมาดับเพลิงนะคะโอเคเรามาแกะดูกันเรามาแกะตัวพระเอกกันก่อนดีกว่าเนาะว้าวสวยอ่ะเราให้เปรียบเทียบให้ดูคนละสีกันเลยอันนี้จะเป็นออกสีส้มสีส้มแดงอันนี้จะเป็นสีส้มไปเลยแต่ก็คือพระเอกเหมือนกันนะออกแบบมาคนละลายนะคะก็สวยดีคันเท่ากันเลยเราก็จอดเรียงไว้ก่อนมาดูรถดับเพลิงอีกคันนึงนี่ก็จะเป็นหน่วยกู้ภัยอีกคันนึงนะคะดูตาสิ มันมีปากด้วยน่ารักอ่ะอันนี้หมุนไม่ได้อันนี้เป็นพลาสติกอ่อนๆนะรายละเอียดดีมากเลยเปิดได้ปะเปิดไม่ได้มาดูอีกคันนึงว้าวคันนี้แบบคันนี้เท่มากอ่ะเบอร์10ก็จะอยู่ในทีมเดียวกันกับคันนี้เป็นทีมกู้ภัยเหมือนกันนะเป็นคล้ายๆเหมือนทีมกู้ภัยภาคพื้นดินนะคะส่วนดัสตี้เนี่ยก็จะเป็นทีมกู้ภัยที่อยู่บนท้องฟ้านะแต่ละคันเนี่ยก็จะทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะดูได้จากลักษณะของเครื่องมือที่ติดมากับรถนี่มีไฟด้วยนะเบอร์25กับเบอร์10โอเคอันนี้2กล่องนี้จะเหมือนกันก็คือจะเป็นประกอบมันจะเป็นฉากหนึ่งอะค่ะเป็นแบบนี้เลยฉากมันจะเป็นแบบนี้เลยนะเขาบอกแถมมารุมาด้วย1คันมารุก็เป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องนะคะนี่ก็แถมมาอีก1คันตัวนี้เป็นรถโฟล์คลิฟต์ที่อยู่ในทีมเหมือนกันอีก1คันเดี๋ยวเรามาแกะดูกันมันต้องประกอบด้วยหรือเปล่าพี่นุ้ยไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะคะนี่ให้ดูอันนี้ก่อนแกะมันจะประกอบเป็นแบบเซตใหญ่แบบนี้เลยนะพี่นุ้ยซื้อมา2อันเองอะมันน่าจะประกอบกันได้อยู่อันนี้เหมือนจะแบบมีประมาณ 4-5 เซตด้วยซ้ำอะอันใหญ่เลยโอเคเราแกะกล่องนี้ก่อนเลยเนาะ
มันเลื่อนได้นะคะอันนี้มันไม่ใช่มีล้อนะมันเหมือนกับเนี่ยเป็นแบบเนี้ยทำท่าแบบเล่นอะไรอย่างงี้นะให้ดูชืบนี่แบบนี้นี่ดันเอานะคะเห็นไหมเอ่ยแบบนี้นะคะต้องฝั่งนี้เนาะแบบนี้นะอย่างนี้นี่อ่ะก็ดันเอาอย่างนี้นะส่วนฝั่งไม้เนี่ยตัวแรกมันขวางอยู่แบบนี้ใช่ปะแล้วก็นี่แบบนี้ก็คือใช้ตัวรถอะค่ะดันให้มันหลีกทางชืบก็จะเป็นทางแบบนี้เลยจริงๆมันต้องเป็นเซตใหญ่อะค่ะคือเป็นเซตเป็นกล่องเล็กๆแล้วก็เอามาประกอบกันเป็นเซตใหญ่นะตามรูปที่พี่นุ้ยให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะคะพี่นุ้ยซื้อมา2 กล่องเองอะเสียดายจังอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินตัวเสียบเครื่องบินเนาะพี่นุ้ยไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเสียบได้ไหมอ๋อนี่ไงนี่มันออกแบบมาไว้ให้เอาไว้เสียบเล่นคู่กันได้นะเล่นด้วยกันได้นะคะนี่พี่นุ้ยก็ยังสงสัยอยู่ว่าข้างใต้นี้มันคืออะไรนะยังมีรูเสียบอยู่เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเครื่องบินทุกคันมีไหมนี่ไงมีทุกคันเลยค่ะโอเคเอาดัสตี้มาเสียบก่อนนี่มันก็จะให้อารมณ์แบบจับหมุนเอาเหมือนบินจริงอะไรอย่างงี้นะน่ารักดีอ่ะ ออกแบบมาได้โอเคเลยนะคะเด็กๆน่าจะชอบหมุนบินอะไรประมาณนั้นนะอ๋อหมุนตรงนี้ก็ได้นี่ นี่หมุนตรงนี้ก็ได้ใช้มือจับหมุนหรือว่าหมุนตรงนี้ก็ได้มันก็หมุนได้เหมือนกันนะน่ารักโอเคเลยเหลืออีกกล่องนึงกล่องสุดท้ายค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันพี่นุ้ยชอบมารู้นะมันในเรื่องมันฉลาดมากเลยเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วค่ะอันนี้ใช้เวลาพอสมควรแล้วก็มาเล่นกันเลยนะตัวมารุก็จะเป็นตัวอยู่ที่ฐานนะคะคอยแบบว่าเตรียมพร้อมสำหรับทุกๆคันสำหรับรถทุกๆคันนะที่จะออกไปกู้ภัยนะคะเวลาเกิดไฟไหม้นะมารุก็จะคอยแบบว่าเตรียมตัวเติมน้ำมันอะไรอย่างนี้โอเคเราก็จะเอาอะไรดีเอาดัสตี้ละกันเอาดัสตี้ขึ้นมาไว้บนนี้แบบนี้แล้วก็ยกขึ้นนี่ยกขึ้นแบบนี้แต่มันจะลื่นนิดนึงนะคะไหลแล้วนะนี่ไหลแล้วนะไหลเร็วมากอ่ะแล้วก็ใช้มือเล่นแล้วกันแบบ
แบบนี้ เติมน้ำมันก็จะมาฝั่งนี้ก็รีวิวจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องมิกาทอยไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ